เคยเจอปัญหาที่แก้เท่าไหร่ก็แก้ไม่ตกกับระบบจ่ายไฟไหมครับบางทีคำตอบมันอาจจะซ่อนอยู่ในชิ้นส่วนเล็กๆที่เรามองข้ามไปที่เรียกว่าตัวเก็บประจุก็ได้นะวันนี้แหละเราจะมาไขความลับของมันกันแบบหมดเปลือกเลยโดยใช้เจ้าออสซิโลสโคป Hantek DSO 42544นี่แหละครับเราจะเปลี่ยนเรื่องที่ดูซับซ้อนให้กลายเป็นเรื่องที่ใครๆก็เข้าใจได้มาดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงเคยสงสัยไหมครับว่าทำไม power supply ที่เราออกแบบมายังดีเนี่ยอยู่ดีๆถึงได้วู่ไปเฉยๆเวลาเจอโหลดหนักๆเข้าไปมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้ซ่อนอยู่ใช่ไหมล่ะครับคำตอบน่ะจริงๆแล้วมันอาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะมันคือตัวเก็บประจุ output นี่แหละครับตัวการสำคัญที่หลายคนมักจะมองข้ามไปคือพอเราพูดถึงตัวเก็บประจุใช่ไหมครับคนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงแค่ว่ามันเอาไว้กรองสัญญาณรบกวนกรองริปเปิลแต่จะบอกว่านั่นแหละมันเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเองครับในโลกของวงจรจ่ายไฟแบบสวิตชิ่งเนี่ยตัวเก็บประจุคือฮีโร่ตัวจริงเลยนะมันทำหน้าที่เป็นเหมือนถังพักพลังงานสำรองที่คอยปล่อยพลังงานออกมาในเสี้ยววินาทีที่ระบบต้องการเพื่อไม่ให้ทุกอย่างมันดับวูบไปต่อหน้าต่อตาเราเอาล่ะครับและนี่ก็คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้เราจะเริ่มจากการเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวเก็บประจุซะก่อนจากนั้นเราก็จะมาเตรียมเครื่องมือของเราให้พร้อมแล้วไปเรียนรู้เทคนิคการจับสัญญาณแบบมือโปรกันต่อด้วยการถอดรหัสลับที่ซ่อนอยู่ในรูปคลื่นและปิดท้ายด้วยเคล็ดลับเด็ดๆที่จะทำให้การทำงานของเราเฉียบคมขึ้นไปอีกขั้นพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับในส่วนแรกนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมตัวเก็บประจุถึงมีความสำคัญมากกว่าแค่ตัวกรองธรรมดาลองนึกภาพตามนะครับถ้าค่าความจุที่เขียนไว้บนตัวมันคือขนาดของกล้ามเนื้อการตอบสนองตอนโหลดแบบทันทีทันใดก็คือความเร็วในการออกตัวสตาร์ทซึ่งในการใช้งานจริงเนี่ยความเร็วในการออกตัวนี่แหละครับที่สำคัญกว่าขนาดกล้ามเนื้อเสมอเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมลองลุกถึงผิวน้ำนิ่งๆนะครับเจ้า voltage ripple เนี่ยมันก็เหมือนแค่คลื่นลูกเล็กๆที่ซัดเข้าฝั่งเบาๆตลอดเวลาแต่ voltage dip คือการที่ระดับน้ำทั้งผืนมันยุบตัวหวบลงไปอย่างรวดเร็วซึ่งมันอันตรายกว่ากันคนละเรื่องเลยการที่เราแยก2 อย่างนี้ไม่ออกก็ไม่ต่างอะไรกับการออกแบบเรือโดยที่ไม่เคยคิดถึงเรื่องคลื่นยักษ์เลยล่ะครับโอเคทฤษฎีพอหอมปากหอมคอแล้วครับได้เวลามาลงมือปฏิบัติกันจริงๆสักทีในส่วนนี้เราจะมาปลุกพลังของเจ้า Hantek DSO 42544กันเพราะการวัดที่แม่นยำก็เหมือนกับการสร้างบ้านนั่นแหละครับรากฐานต้องแข็งแกร่งไว้ก่อนเสมอถ้าดูจากสเปคแล้วเนี่ยเจ้า Hantek DSO 42544นี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับแบนด์วิดต์ตั้ง250 MHz แถม Sample Rate ก็ระดับ1 GigaSample ต่อวินาทีเลยแต่เดี๋ยวก่อนมีเคล็ดลับที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับคือพลังเต็ม250 MHz เนี่ยมันจะถูกปลดล็อกออกมาก็ต่อเมื่อเราตั้งค่าโพรบไปที่ 10x เท่านั้นถ้าพลาดจุดนี้ไปนะก็เหมือนเรามีซุปเปอร์คาร์แต่ขับอยู่แค่เกียร์ 1นั่นแหละครับเอาละครับจำ3ข้อนี้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ 1. ตั้งค่าเป็น 10x เท่านั้นต้องตั้งทั้งที่ตัวโพรบแล้วก็ในเมนูของสโคปด้วยไม่งั้นแบนด์วิดต์จะเหลือแค่6 MHz ซึ่งแทบจะเอาไปใช้วัดอะไรแบบนี้ไม่ได้เลย 2. คือต้องทำ probe compensation หรือจูนโพรบให้เป๊ะก่อนเพื่อให้รูปคลื่นที่เราเห็นมันไม่เพี้ยนและ 3. ถ้าอุณหภูมิแวดล้อมเปลี่ยนต้องรัน self calibration ใหม่ทุกครั้งเพื่อให้ผลการวัดของเราเชื่อถือได้เสมอ3ข้อนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับมาถึงส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญของวันนี้แล้วครับเราจะมาดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จะยกระดับการวัดของเราให้มันคมกริบยิ่งขึ้นเพราะต้องบอกว่าทุกรายละเอียดในการจับสัญญาณเนี่ยมันมีผลโดยตรงกับความถูกต้องของข้อมูลที่เรากำลังจะวิเคราะห์กันเลยครับเรื่องเล็กๆที่สร้างความแตกต่างแบบฟ้ากับเหวเลยก็คือการต่อกราวครับการใช้สายกราวยาวๆที่แถมมาเนี่ยมันเหมือนเราเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ให้สัญญาณรบกวนเดินเข้ามาเพ่นพ่านเลยนะแต่ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้กราวสปริงที่ปลายโพรบโดยตรงมันคือการปิดประตูบานนั้นอย่างสนิทเลยครับแล้วเราก็จะได้สัญญาณที่ใส่กิ้งแรงน้ำกลั่นเลยทีเดียวต่อไปคือการตั้งค่าที่สำคัญมากๆนะครับถ้าจะดูแค่ Ripple หรือคลื่นรบกวนให้ใช้ AC Coupling แต่ถ้าจะดู Voltage Dip หรือการยุบตัวทั้งหมดต้องใช้ DC Coupling นะครับแล้วก็ปรับ Volts per Division ให้รูปคลื่นมันใหญ่เกือบเต็มจอจะได้เห็นรายละเอียดชัดๆและที่สำคัญที่สุดเลยนะ Trigger Mode ต้องตั้งเป็น Normal หรือ Single เท่านั้นเพื่อเราสามารถหยุดเวลาแล้วจับภาพเหตุการณ์สำคัญได้ทันท่วงทีย้ำนะครับว่าห้ามใช้ออโต้เด็ดขาดไม่งั้นภาพที่ได้มันจะเบลอจนดูไม่รู้เรื่องเลยฟังให้ดีนะครับตรงนี้คือคำเตือนที่สำคัญที่สุดกราวของสโคปรุ่นนี้เนี่ยมันเชื่อมต่อกับกราวของปลั๊กไฟบ้านนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาสายกราวของ Pro ไปขี่ผิดจุดในวงจร SMPS ที่เป็นไฟบ้านโดยตรงมันจะเหมือนการเอาสายไฟ2 เส้นมาแตะกันเลยนะ
ผลที่ตามมาคือการลัดวงจรและอาจจะเกิดการระเบิดได้เลยนะครับความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอถ้าไม่แน่ใจให้ใช้ isolation transformer หรือ differential probe เท่านั้นนะครับเอาละครับตอนนี้เรามีหลักฐานชิ้นสำคัญอยู่ในมือแล้ว นั่นก็คือรูปคลื่นบนหน้าจอ oscilloscope ของเรานี่แหละถึงเวลาแล้วที่เราจะมาสวมบทเป็นนักสืบเพื่อถอดรหัส แล้วก็อ่านลายนิ้วมือที่ซ่อนอยู่ในหลักฐานชิ้นนี้กันลองดูที่รูปคลื่นนะครับมันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะถ้ามันดิ่งลงทันทีเหมือนหน้าผาเนี่ยนั่นคือลักษณะของคาปาซิเตอร์แบบอิเล็กโทรไลติกแต่ถ้ามันค่อยๆโค้งลงสวยๆเหมือนสไลเดอร์นั่นคือลักษณะของพวกเซรามิกครับแต่ถ้ามันสั่นๆยึกๆเหมือนเจ้าเข้าเนี่ยนะนั่นแสดงว่ามีปัญหาเรื่องอินดักแทนซ์หรือการหลอกแบบวงจรแล้วล่ะครับลักษณะแรกที่เราจะเจอกันบ่อยๆก็คือ initial drop หรือการดิ่งเหวของแรงดันครับพูดง่ายๆก็คือยิ่งมันดิ่งลงไปลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งแปลว่าค่าความต้านทานภายในหรือ ESR ของมันเนี่ยยิ่งสูงซึ่งเป็นสัญญาณที่บอกว่าประสิทธิภาพมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่และเรามักจะเจอรูปคลื่นแบบนี้กับตัวเข็มประจุแบบอิเล็กโทรไลติกครับทีนี้ถ้าแบบแรกมันเหมือนการตกหน้าผาใช่ไหมครับแบบที่2เนี่ยจะเหมือนการค่อยๆถลายตัวลงมาจากเนินเขามากกว่าการที่แรงดันมันค่อยๆโค้งลงอย่างนุ่มนวลแบบนี้เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะมันบอกว่าค่า ESR ต่ำมากซึ่งเป็นคุณสมบัติเด่นของตัวเก็บประจุแบบเซรามิกหรือพวก MLCC ที่มีคุณภาพสูงนั่นเองครับและสุดท้ายคืออาการสั่นหรือ High Frequency Ringing ครับถ้าเห็นรูปคลื่นของเรามันสั่นเป็นเจ้าเข้าแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ยให้รู้ไว้เลยว่านี่คือสัญญาณอันตรายนะครับมันกำลังฟ้องเราว่ามีค่า Inductance ที่เราไม่ต้องการอยู่ในระบบซึ่งอาจจะมาจากตัวอุปกรณ์เองหรืออาจจะมาจากการเดินลายวงจรที่ไม่ดีพอก็ได้ตอนนี้เราอ่านภาษาภาพของรูปคลื่นออกกันแล้วนะครับถึงเวลาแล้วที่เราจะมาแปลมันให้เป็นภาษาตัวเลขที่วิศวกรทุกคนเข้าใจตรงกันในส่วนนี้เราจะเปลี่ยนภาพบนจอให้กลายเป็นข้อมูลทางวิศวกรรมที่จับต้องได้และเอาไปใช้งานต่อได้จริงครับสูตรแรกนี้สำคัญมากเลยนะมันคือการคำนวณหาค่าความจุที่แท้จริงในตอนที่มันกำลังทำงานอยู่จริงๆเพราะบางทีค่าที่ระบุไว้ใน Data Sheet เนี่ยก็อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงตอนที่มันเจอกับโหลดหนักๆก็ได้สูตรนี้จะช่วยให้เรารู้ได้เลยว่าของที่เราใช้อยู่เนี่ยมันตรงปกหรือเปล่าต่อไปคือการหาค่า ESR ครับหรือที่เราเรียกว่าเป็นตัวชี้วัดคุณภาพของตัวเก็บประจุก็ได้นะแค่เราเอาค่าแรงดันที่มันดิ่งลงในตอนแรกมาหารด้วยกระแสที่เปลี่ยนแปลงไปแค่นี้เราก็จะได้ตัวเลขที่บอกได้ทันทีเลยว่าตัวเก็บประจุตัวนี้มันดีแค่ไหนง่ายแต่ทรงพลังมากๆเลยครับวิธีนี้และสูตรสุดท้ายนี้ก็เหมือนกับการขีดเส้นตายให้กับระบบของเราครับมันคือการคำนวณหาว่าค่า ESR สูงสุดที่ระบบของเราจะทนไหวเนี่ยมันคือเท่าไหร่เพื่อที่ว่าตอนที่เราไปเลือกซื้อส่วนประกอบจะได้รู้ว่าต้องเลือกสเปคไหนถึงจะปลอดภัยและทำให้ระบบทำงานได้อย่างเสถียรครับเอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายที่หลายคนรอคอยกันแล้วนี่คือเคล็ดลับจากประสบการณ์ตรงเลยนะครับที่จะช่วยให้งานของเราง่ายขึ้นแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยเคล็ดลับข้อแรกเลยคือพลังของการขนานครับลองนึกภาพตามนะการเปิดช่องจ่ายเงินเล็กๆ10ช่องในซูเปอร์มาร์เก็ตมันระบายคนได้เร็วกว่าการเปิดช่องใหญ่ๆแค่ช่องเดียวเสมอการต่อขนานตัวเก็บประจุก็หลักการเดียวกันเลยครับมันช่วยลดทั้ง ESR และ ESL ลงทำให้ระบบตอบสนองได้เร็วขึ้นและมีสัญญาณรบกวนน้อยลงด้วยส่วนเรื่องการดูแลรักษาก็อย่าลืมนะครับรักษาความสะอาดของเครื่องมือแล้วก็ถนอมสายโพรบหน่อยอย่าไปหักงอมันแรงๆเพื่อให้เครื่องมือคู่ใจของเราอยู่ด้วยกันไปนานๆครับจากนี้ไปนะครับทุกครั้งที่เรามองไปที่รูปเคลื่อนบนจอ oscilloscope มันจะไม่ใช่แค่เส้นหยึกๆหยักๆที่ไม่มีความหมายอีกต่อไปแต่มันคือเรื่องเล่าจากตัวเก็บประจุที่กำลังบอกสถานะสุขภาพของระบบทั้งหมดให้เราฟังอยู่ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้นะครับแล้วเราจะได้ยินเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่รอบตัวเราเลยครับ